ไอ้สีฟ้าตรงเนี้ยไม่งั้นมันจะอุดตันนะคะแล้วน้ำมันก็จะไม่ไหลนี่ไงล่ะแม่ก็เลยต้องทำแบบนี้แล้วก็ลื้อหมุนตรงนี้ดูหมุนตรงนี้ดูที่ต่อกับเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้เพราะมันมีกรองตรงนี้อยู่นี่จากนั้นเราก็จะเปิดน้ำดูนะคะว่าน้ำจะแรงหรือเปล่าโอ้โหเลยค่ะนี่เลยโอเคไม่ต้องโทรตามช่างแล้วนะคะ